What the fuck? Holy shit. Oh my god. หลายๆคนว่ากันว่าโลกของเราเนี่ยนะครับเต็มไปด้วยปริศนามากมายไม่เพียงแต่ผีและวิญญาณบางครั้งก็มีใครบางคนจับภาพสิ่งมีชีวิตลึกลับเอาไว้ได้มันคืออะไรกันแน่